กนี้อ่ะผมจะให้ถือผ้าปิดตาคนละอันก่อนเลยเอาปิดตานะเอาวิกเตอร์เอา1 อันอองลี1 อันนะครับวิธีการก็คือนี่ถูกต้องคุณต้องครอบแก้วแบบนี้ไม่ได้มันต้องแบบสูสีเลยไม่เป็นสแต็กครับขอให้ข้อแบบนี้ฮะข้อแบบนี้ครับข้อแบบนี้ครับข้อแบบนี้ข้อแบบนี้จนเหลือแบบนี้ถือว่าชนะโดยที่เรา